ทุกคนวันนี้ก็จะมาทำไอติมโอริโอนะคะก็จะต้องตัดก่อนนะคะแป๊บนะคะทุกคนส่วนผสมก็มี4อย่างนะคะนมโอริโอแล้วก็อุปกรณ์ใส่โอริโอนะคะแล้วก็ช้อนอย่างแรกก็ต้องมาตัดกันก่อนเลยต้องใช้ถ้วย2 ใบนะคะจะติดช้าอันนี้อาจจะเป็นช้าหน่อยนี่นะคะหอมมากใช้โอริโอกี่อันก็ได้นะคะตามใจชอบเลยนี่นะคะก็แกะมาเลยแกะยากมากเล็บหักเลยช้าเล่นเลยเยอะอีกหักหมดแล้วเราจะใช้โอริโอ5 อันนะคะเดี๋ยวนะมันแตกกันจับนะไม่ได้ซื้อรสนั้นมาด้วยแล้วก็เก็บเลยก็ต้องแยกกินนะคะใช้ช้อนแช่เย็นกันนี่ค่ะแช่เย็นกันนี่นะคะทุกคนแช่แล้วนั้นเราก็จะไปรอนะคะ2 ชั่วโมงนะคะก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะส่วนนี้เอาไปทำตามได้นะนี่นะคะเดี๋ยวกล้องมัวแป๊บนะคะเอากล้องมัวเฉยเลยมัวอีกนี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นไอติมแรกอร่อยนะคะลองไปทำกันได้นะคะขอบละมุนมากนี่นะคะกินกับนมก็อร่อยนะเดี๋ยว EP 2เราก็จะมาทำแยมนะคะแต่เป็นคนละอย่างกันค่ะมันจะเป็นนมที่ผสมแยมนะคะเขาไม่รู้ว่าจะเรียกไงนะคะทุกคนนี่นะคะก็อร่อยมากเลยไปกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย